สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับพอดีเมื่อวานมาขายของแล้วนั่งมองหน้าร้านนะครับก็คือเห็นผู้หญิงเดินผ่านไปผ่านมาเราก็มองผู้หญิงอื่นมันผิดตรงไหนครับที่เรามีเมียอยู่แล้วเรามองผู้หญิงอื่นมันแปลกตรงไหนครับเนี่ยโอ้ผมก็งงมากเลยแฟนผมโวยวายใหญ่เลยถ้าผมมองผู้ชายเนี่ยอันนี้แปลกแน่ถ้าผมมองผู้ชายเป็นเรื่องแปลกแน่นอนแต่นี่ผมมองผู้หญิงมันแปลกตรงไหนครับที่ผมมีเมียอยู่แล้วแต่มองผู้หญิงอื่นไม่รู้จะพูดภาษาอะไรเมียโวยวายใหญ่เลยเมื่อวานทั้งที่เราไม่ได้มองผู้ชายแท้